ร่างน้อยใช้ระบบอนัตยา CVI ระบบ CVI ย่อมาจาก Computer Based Interlocking ไป 4-2 ท่าระบบอนัตยา CVI เป็น4-2 ท่าเป็นระบบที่ควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์ซึ่งควบคุมนั้นอยู่ในสถานีโดยในสถานีเป็นคนควบคุมเราสัญญาณเข้าเขตในภาษาอังกฤษเรียกว่า Inner Home Signal ต่อสัญญาณออกครับภาษาอังกฤษเรียกว่า Exit Signal ครับนี่คือประแจกลหมู่ไฟฟ้านะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า Electromechanical Interlocking ครับนี้นะครับหยิบกับประแจภาษาอังกฤษเรียกว่า Toy Operating Box นี่ครับประแจท่าทางตรงครับภาษาอังกฤษเรียกว่า Point Normal ครับนี่คือประแจก้าทางหลีกนะครับภาษาอังกฤษเรียกว่าไวรีเวียนี่ครับประแจลิ้นเปิดภาษาอังกฤษเรียกว่า Open Switch นี่ครับประแจลิ้นปิดภาษาอังกฤษเรียกว่า close switch เนี่ยครับโทรศัพท์ฉุกเฉินภาษาอังกฤษเรียกว่า Emergency Telephone นี่คือหมู่กุญแจนะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า Crank Handle